ครับวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วกับการรีวิวรถมินิโฟร์วิวนะครับคราวนี้ก็เอารถที่เป็นโมเดลรูปแบบที่เป็นรถกระบะนะครับหรือว่าเป็นรถทักรถคันนี้ชื่อว่า Tucking Jolly Joker นะครับก็รถคันนี้ก็มีคู่หูของมันครับนั่นก็คือ Sunny Shuttle ที่เคยเอามารีวิวให้ดูกันแล้วนะครับก็ทั้งสองคันนี้ก็ออกในช่วงปี 1990 นะครับนี้ก็มาดู Jolly Joker กันดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนี่ครับกล่องมัน Jolly Joker กล่องนี่เลยครับบอดี้ครับกระบะสีน้ำเงินชุดเฟืองครับมีจาระบีแล้วก็มีมอเตอร์ธรรมดามาให้เฟืองมอเตอร์นี่ถ้าผมเท่าที่ดูน่าจะเป็นเฟือง10นะครับไม่ใช่เฟือง8เหมือนพวกรถเล็กๆใช้นี่ครับชุดแชสซีนี่ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันเป็นเหมือนกับแชสซีตัวไหนว่าเป็นไทซีโร่หรือไทวันนะครับจะคล้ายๆกันก็คือตรงกลางแชสซีจะมีรู3 รูแต่ส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามาของรถทักก็คือปีกด้านข้างนี่ครับล้อเลื่อนนิดหน่อยล้อแม็กครับจะเหมือนกับของ Sunny Shuttle เลยครับเป็นแม็กซูโพเมียมเป็นคู่มือแล้วก็เหมือนเดิมครับป้ายข้อควรระวังต่างๆถ้าเป็นแผ่นสีเหลืองแบบนี้แสดงว่าเป็นรถที่เป็นตัวรีโปรดักต์นะครับไม่ใช่ตัวออริจินอลแท้ดั้งเดิมนี่เป็นสติกเกอร์ของเขาจอลลี่โจ๊กเกอร์โอเคสำหรับรถคันนี้ก็เหมือนเดิมครับถ้าใครมี Sunny Shuttle ก็ควรจะมี Jolly Joker ครับใครมี Jolly Joker ก็ควรจะมี Sunny Shuttle ควบคู่ไปด้วยครับเพราะว่ามันเกิดมาคู่กันนะครับก็ควรจะเก็บสะสมไว้ทั้ง2 คันเลยนะครับวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับไม่มีอะไรมากพบกันในคลิปหน้าสวัสดี